เมื่อลูกน้อยเข้าสู่วัยรับอาหารเสริมโปรตีนจัดเป็นสารอาหารลำดับต้นๆที่สำคัญเด็กๆควรได้ทานเนื้อสัตว์อย่างสม่ำเสมอคุณแม่สามารถนำเนื้อสัตว์มาบดต้มตุ๋นให้นุ่มวันนี้มาทำเมนูนี้กันค่ะข้าวบดตับกุ๊กไก่ตั้งกระทะผัดตับไก่กับหอมหัวใหญ่ให้สุกหอมนำตับไก่ที่ผัดสุกแล้วมาคลุกกับข้าวบดจนเข้ากันดีเสิร์ฟโดยปั้นเป็นก้อนกลมๆเพื่อหนูน้อยจะได้หยิบทานได้สะดวกค่ะติดตามเมนูสูตรอาหารเด็กวัย 6 เดือนขึ้นไปได้ใน Moms Cooking อย่าลืมกด Subscribe Kids Kitchen และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตคลิปของเรากันนะคะ